สวัสดีครับมาถึง EP ที่61นี้แล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาทำตัวหนังสือแบบพลิกหน้ากันนะครับแบบนี้แหละครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะครับผมไปเริ่มกันเลยครับตอนนี้เราก็ได้พิมพ์ข้อความตั้งไว้ก่อนนะครับผมเป็นคำว่า Open นี่แหละครับผมจากนั้นเราก็เลือกมาสักตัวก่อนนะครับไปที่ Edit Copy นะครับผมแล้วก็ Edit ผ่าน In Font เนี่ยนะครับเพื่อจะวางตัวหนังสือใหม่ให้อยู่บนตัวหนังสือตัวเดิมนะครับผมเปลี่ยนสีเขาหน่อยครับผมเพื่อจะได้เห็นได้ชัดขึ้นจากนั้นตัวใหม่นี้เราก็จะทำการย่อเข้าไปนะครับย่อไปขนาดไหนก็อยู่ที่ความชอบแล้วกันนะครับผมเพื่อให้ดูว่าเขามีมิติแล้วก็เผยขึ้นนะครับเราไปที่เครื่องมือตัวนี้ครับ Share Through นะครับทำการขยับเขาขึ้นไปนิดนึงนะครับผมประมาณอะไรเนี่ย s ลบ6.59เนี่ยครับผมความจริงแล้วก็แล้วแต่ความชอบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทำการเลือกทั้งสองตัวหนังสือนะครับไปที่ Object ไปที่ Blend นะครับไปที่ Make นะครับผมตอนนี้ก็จะมีตัวนี้สร้างขึ้นมานะครับไปที่ Object ไปที่ Blend แล้วก็ Blend Option นะครับคราวนี้จำนวนหน้ากระดาษที่เราพลิกขึ้นมาเนี่ยจะมีประมาณกี่หน้าเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ5 หน้าเป็นไงบ้างครับ5 หน้านี้ก็อาจจะน้อยไปหรือว่ารู้สึกว่าเขายังดูติดกันเกินไปเวลาพลิกเนี่ยก็อาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยแล้วก็ย่อเข้าไปอีกครับObject ไปที่ Blend นะครับ Mark Object ไปที่ Blend นะครับแล้วก็ Blend Option นะครับสัก5แล้วกันครับผมนี่แหละครับเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเป็นตัวหน้าพลิกกระดาษพลิกอยู่นะครับลองมาทำที่ตัว P ดูนะครับผมตัว P นี้เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันครับที่ Edit นะครับไปที่ Copy แล้วก็ Edit อีกครั้งหนึ่งผ่าน In Font นะครับทำการย่อเข้าไปครับแล้วก็มาที่ Share Tool นะครับเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองดีกว่าครับมาที่ Share Tool นะครับก็ขยับเขาขึ้นไปนะครับที่ความชอบแล้วกันนะครับเลือกทั้งสองนะครับ Object นะครับ Blend Make Object นะครับ Blend อีกครั้งหนึ่งก็ Blend Option ที่8ดูนะครับอันนี้ครับว่าก็ดีแล้วลองเปลี่ยนตัวข้างหลังนี้เป็นสีดำดีกว่าครับมาที่ตัว E ครับ Edit Copy นะครับ Edit ผ่าน In Font นะครับตัวสีดำนี้ขอเป็นชมพูแล้วกันครับมาที่แชร์นะครับถ้าเกิดเป็นตัวเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้ดูว่าเป็นกระดาษได้มากกว่าที่เป็นตัวเคิร์ฟโค้งๆเหมือนตัว O ตัว P นะครับเวลาทำเนี่ยมันก็เลยจะดูเป็นกระดาษมากกว่านะครับสำหรับตัว N นี้ผมไม่ทำไว้ละกันนะครับทิ้งว่างไว้ละกันเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้านั้น
เป็นการทำเรื่องอะไรนั้นเรามาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ